like Big, he said, "I'm ready to go to church." เหมือนที่ผมพูดกับอาจารย์ว่าผมพร้อมที่จะมาโบสถ์ในเช้าวันนี้ I'm ready to hear from God. ผมพร้อมที่จะได้รับพระพรรับพระคำจากพระเจ้า It's my prayer for you that you have the same attitude as Big. เป็นคำอธิษฐานของเราที่เราอยากจะได้เรียนรู้จากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกัน Thank you, Team Namasagan. You showed us through your songs that you're ready to go to church. ขอบคุณสำหรับทีมนำเพลงนะครับเช้าวันนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้ And thank you, everyone that's here, that you've even though it's vacation, you're ready to meet God. ขอบคุณนะที่ทุกคนมาและฐานเพื่อเราด้วย And so, on behalf of the leadership team, ขอบคุณสำหรับทีมงานประกาศนะครับ อาจารย์ธงชัย อาจารย์ธงชัย We want to welcome you to CJ today. เราอยากให้อาจารย์ธงชัยได้เห็นสิ่งวันนี้ครับผม And we pray that you will hear from God. เราอยากขอให้คุณได้รับรู้พระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ And Big and I, we ask you to pray for us. แล้วผมกับอาจารย์จอนก็อธิษฐานเผื่อพวกคุณทุกๆคน Pray that we have energy. อธิษฐานเพื่อที่เราจะมีกำลังจากพระเจ้า We've been working very hard. แล้วเราทำงานกันอย่างหนักมาก But pray that God will use us. เราอธิษฐานเพื่อที่พระเจ้าจะใช้เรา So we can show God's glory. แล้วเราจะได้สรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน Now, it is the prayer of our church. เราอธิษฐานกับพระเจ้าที่โบสถ์ We want you to have a good life. เราอยากให้พวกคุณมีชีวิตที่ดี And for 1 year, we've been focused on have a better life. ในตอน1 ปีที่ผ่านมาเรามีหัวข้อของคริสตจักรคือการมีชีวิตที่ดี And we want you to have a better life by having better relationship. แต่การที่คุณจะมีชีวิตที่ดีได้คุณต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย Last week, Ajahn Tongshai, he taught you how to have a better relationship with husband and wife. สัปดาห์ที่แล้วอย่างที่เราได้ฟังคำเทศนาจากอาจารย์ธงชัยเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสามีและภรรยา And today we want to talk about how to have a better relationship between man and woman. แต่วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ชายและผู้หญิง And we're going to focus on Genesis chapter 39 in the Old Testament. ให้เราเปิดปฐมกาลบทที่39ด้วยกันนะครับ And we're going to learn from the life of Joseph how to have better relationship between the opposite sex. แล้วเราจะเรียนรู้จากชีวิตของโยเซฟด้วยการถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพศตรงข้ามนะครับ While you are looking at Genesis 39, I want to talk to you about a story. แต่ก่อนอื่นที่เราจะดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับอาจารย์มีเรื่องเล็กๆอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ It's a story about a little boy and a babysitter. เป็นเรื่องราวของเด็กจอมป่วนคนหนึ่งกับพี่เลี้ยงเด็ก But this little boy was not a good boy, he was a bad boy. แต่เด็กคนนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เพราะเขาซนมากๆเลย He's like the boy on the movie Dennis the Menace. เด็กคนนี้เหมือนหนังที่เราเคยดูกันก็คือเจ้าหนูเดนนิสจอมป่วน And one day this little boy, he gave a lot of trouble to the babysitter. และตลอดการปัญหาของเด็กคนนี้คือเด็กคนนี้ป่วนพี่เลี้ยงคนนี้ตลอดเวลา From the morning time to the night time, oh, he give trouble. ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยครับ And the babysitter, oh, she's my wife, and so she says to the little boy, you must have time out and you must sit in the chair. จนกระทั่งพี่เลี้ยงเด็กคนนี้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเจ้าหนูน้อยนั่งอยู่ตรงนี้นะขอพักแป๊บนึง You sit here and then I will go to work. นั่งตรงนี้นะแล้วฉันจะไปทำธุระก่อน Well, when she goes to work in the house, the little boy, he saw her purse next to the chair. ในขณะที่พี่เลี้ยงเด็กคนนี้นะกำลังไปทำธุระส่วนตัวเจ้าหนูน้อยคนนี้ก็ได้เห็นกระเป๋าสตางค์ของพี่เลี้ยงคนนี้ I'm gonna look in her purse. แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันอยากจะแอบดูกระเป๋าสตางค์ของพี่ And เลี้ when ยงคน she นี้ was away, he was looking in the purse and he found something very special. และขณะที่ผู้หญิงคนนี้เผลอเนี่ยเขาได้แอบเห็นสิ่งต่างๆมากๆสิ่งนั้นก็คือ He found her driver's license. เขาได้เห็นใบขับขี่ของผู้หญิงคนนี้ And while she was away, he was reading her driver's license. ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้เผลออยู่เด็กน้อยคนนี้ก็แอบอ่านทุกอย่างในใบขับขี่นี้ He saw her first name. Her name was not babysitter. He saw her name. เด็กน้อยคนนี้ก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ชื่อเต็มๆว่าอะไร He saw how old she was. และรู้ว่าผู้หญิงคนนี้อายุเท่าไหร่ He saw how much she weighed. แล้วรู้ด้วยว่าผู้หญิงคนนี้หนักเท่าไหร่ Oh, and then down here he saw the F. Putang sek, she's a female. แล้วก็ได้เห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงได้ F ตรง sex. When she came back into the room, the boy said,
I know everything about you. แล้วเมื่อพี่เลี้ยงเด็กคนนี้เดินกลับมาเด็กคนน้อยคนนี้ก็บอกว่าฉันรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับเธอแล้ว She's surprised. ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจ He said, I know how much you weigh. ผมรู้แล้วว่าคุณหนักเท่าไหร่ You're a fat woman. You weigh 175 pounds. โอ้ป้าหนักมากเลยเธอหนักตั้ง175ปอนด์หรือ80กิโลกรัม She's shocked. โอ้ที่ตกใจมากเลย He says, I know how old you are. แล้วผมรู้ด้วยว่าคุณอายุเท่าไหร่ You're an old woman. เธอป้าแก่มากๆเลย You're 52 years old. ป้าอายุตั้ง52ปี I'm not talking about you in here. This is the story. อันนี้คือ Focus เรื่ on อง the story. ของในนี้นะครับ Okay, and then he said, I know why you're single and you have no children. แล้วผมก็รู้ความลับของคุณด้วยว่าทำไมคุณยังโสดและยังไม่มีลูกสักที She says, how do you know all this about me? พี่เลี้ยงเด็กคนนี้ก็บอกว่าคุณรู้ได้ยังไง He said, you have no children, you're single because you got an F in sex. ก็ที่คุณก็มีลูกแล้วคุณยังโสดอยู่ก็เพราะคุณสอบตกในวิชาเพศไงได้ F ไงครับผู้หญิงที่ตกใจ Now you know this funny story, you know, really she didn't get an F in sex. จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้ F ไม่ได้สอบตกในวิชาเพศ And I'm not going to preach to you about F in sex, A+ in sex. That's not what we're going to talk about. วันนี้อาจารย์จอห์นคงจะไม่มาสอนเราเรื่องของการสอบตกหรือสอบผ่านในวิชาเพศ But I will say there are many of us แต่อาจารย์อยากจะบอกว่าในพวกเราทุกคน that maybe we make an F in our relationship with the opposite sex. แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะสอนพวกเราทุกคนในเช้าวันนี้คือความสัมพันธ์ที่ถูกต้องระหว่างผู้ชายและผู้หญิง You know, when you look in the Bible, ถ้าเราเปิดพระคัมภีร์ของเรา there are many people who are not an A+ student in their relationship with the opposite sex. มีหลายคนในพระคัมภีร์ที่เรารู้แล้วเคยอ่านผ่านมาที่เขาไม่ได้สอบผ่านหรือไม่ได้เป็นนักเรียนที่ดีในแง่ของความสัมพันธ์ For example, King David, we can see that he was not an A++ student in relationship with the opposite sex. ยกตัวอย่างเช่นกษัตริย์ดาวิดนะครับอย่างที่เราอ่านกันมาว่าท่านก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีในแง่ของความสัมพันธ์เรื่องของเพศ And you and I, maybe you know someone in your life that is not an A++ student in the relationship with the opposite sex. แล้วคุณกับผมก็คงนึกออกถึงใครบางคนในชีวิตของพวกเราที่เขาก็ไม่ได้สอบผ่านในเรื่องของเพศเลย But Big and I, we have good news for you today. แล้วผมกับอาจารย์จอห์นก็มีข่าวดีสำหรับทุกท่านในเช้าวันนี้ You can have a good life and be better in your relationship with opposite sex if you know the Bible. ถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องและดีในความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยคุณต้องเรียนรู้จากพระคัมภีร์ The Bible is the number one book that teaches us how to have good relationship. พระคัมภีร์คือหนังสือที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงได้ I can tell you from personal experience and from the Bible that life is good when we have good relationship. อาจารย์เนี่ยสามารถยกตัวอย่างของอาจารย์ได้เลยว่าชีวิตของอาจารย์ที่ผ่านมาที่ดีเนี่ยเกิดจากความสัมพันธ์ที่ดีก่อน Oh, but life is bad when we make a F in relationship. แล้วถ้าชีวิตที่แย่เนี่ยมันเกิดจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือสอบตกในเรื่องของความสัมพันธ์ The Bible shows us how to have a good relationship with God. และพระคัมภีร์เนี่ยได้โชว์ให้เราแสดงให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราและพระเจ้า The Bible shows us how to have good relationship with family. พระคัมภีร์ได้แสดงให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราและสมาชิกในครอบครัว Last week we learned that the Bible shows us how to have a good relationship with husband, with wife. ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสามีและภรรยา And today I want us to look in Genesis 39 and see how we can have a right relationship with the opposite sex. แล้ววันนี้นะครับขอให้เราเรียนรู้พระคัมภีร์ด้วยกันในปฐมกาลบทที่39นะครับว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีและถูกต้องได้อย่างไร I want you and I to look at the life of Joseph and see how we can learn how to have good relationship with man, good relationship with woman. โดยที่เราจะเอาชีวิตของโยเซฟนะครับมาเป็นเคสสตั๊ดดี้ที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ชายและผู้หญิงได้อย่างไร And looking in Genesis 39, we're going to see some guidelines to help us have a better life. ในปฐมกาลบทที่39นะครับพระเจ้าได้ทำให้เราเห็นว่าเราจะมีชีวิตที่ดีได้อย่างไร Especially when you and I relate with the opposite sex. และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณและผมอยู่กับเพศตรงข้ามของเรา Now all of you have a sujibat in your hand. ทุกท่านมีสุจิบัตรใช่ไหมครับในมือ And right now Big and I we're going to do our best to tell you what we learned.
but you'll need to take some notes ครับอาจารย์อยากให้พวกเราทุกคนถ้าเป็นไปได้เนี่ยจดช็อตโน้ตเล็กๆตามไปด้วยจะดีมากเลยครับ and we want you if we don't have time to finish everything we say you can take the notes and follow up when you go home แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้คือว่าเมื่อคุณกลับถึงบ้านเราอยากให้คุณได้ไปทบทวนอีกครั้งนึงที่บ้านของคุณ and then when you have questions next week when you come back to church แล้วอาทิตย์หน้าเมื่อคุณกลับมาที่โบสถ์อีกครั้งนึง you can go toอาจารย์ธงชัยคุณสามารถหาอาจารย์ธง and ชัย say ได้ อาจารย์ how can I have an A++ ในเรื่องเซ็กNo, just joking. No, but you can come back and ask questions. คุณสามารถกลับมาถามคำถามอีกครั้งหนึ่งได้ But take some notes. We encourage you to write down some notes. คุณสามารถช็อตโน้ตนิดนึงแล้วก็กลับไปรีวิวทบทวนได้ครับ Number one, the first way to be an A++ student in relationship with the opposite sex, you have to set up proper boundaries ข้อแรกนะครับถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างความสัมพันธ์ของผู้ชายและผู้หญิงคุณจะต้องตั้งขอบเขตและบทบาทของคุณขึ้นมา I want Big to read for us to hear Genesis chapter 39 look at verse 9 ขอให้เราดูไปพร้อมกันนะครับในปฐมกาลบทที่39ข้อที่9นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับในบ้านนี้นายก็ไม่ได้ใหญ่กว่าข้าพเจ้านายไม่ได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้ายกเสียแต่ตัวท่านเพราะเป็นภรรยาของนายข้าพเจ้าจะทำความผิดใหญ่หลวงนี้อันเป็นบาปต่อพระเจ้าได้อย่างไร Now Joseph he set up proper boundaries โยเซฟเนี่ยได้สร้างขอบเขตและบทบาทอย่างถูกต้องและเหมาะสมขึ้นมา by understanding the relationship จากการที่โยเซฟได้เข้าใจความสัมพันธ์อย่างถูกต้อง in verse 1 he says Potiphar he is employer Joseph is employee ถ้าเราดูในข้อหนึ่งนะครับโยเซฟจะรู้ว่าโปติฟาเนี่ยคือเจ้านายของเขาและตัวเขาเนี่ยเป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง And then if you look in verse 9 like we just read he says Woman you are Potiphar's wife Potiphar is husband แล้วถ้าคุณดูในข้อ9นะครับเราจะเห็นทันทีว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นภรรยาของเจ้านายของเขาคือโปติฟา Joseph was an A++ student in relationship with the opposite sex because he made the proper boundary โยเซฟนะครับเป็นนักเรียนเกรด 4หรือเกียรตินิยมเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้สร้างขอบเขตและบทบาทของความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์อย่างถูกต้องขึ้นมา Every day you and I see boundaries that help us have a good better life ในชีวิตของเรานะเราได้เห็นขอบเขตต่างๆในชีวิตของเรารอบๆตัวเรา We see stop signs on the road เราเห็นเครื่องหมายหยุดนะครับ We see red lights เราเห็นสัญญาณไฟแดง Now some of you don't see stop signs some of you don't see red lights but they're there ใช่แต่สัญญาณไฟแดงก็มีอยู่จริงนะครับ We see when we eat our medicine or take our medicine we see the prescriptionเวลาเราทานยาเนี่ยเราจะเห็นคู่มือหรือข้อกำกับของยา When you play soccer or football we see the sport rules เวลาเล่นกีฬานะครับเราก็จะอย่างเช่นฟุตบอลเราจะเห็นกฎกติกาของการเล่นฟุตบอล When you go to work you see the job description เวลาเราไปทำงานเราก็จะมีกฎและหน้าที่ของเรา These are all examples of boundaries to help you have a good and better life ทั้งหมดนี้นะครับคือการยกตัวอย่างของขอบเขตและบทบาทในการที่เราจะมีชีวิตของความสัมพันธ์ที่ดี You might be asking yourself what does it mean boundary คุณคงสงสัยต่อว่าแล้วจริงๆแล้วขอบเขตคืออะไร There's a very good book called Boundaries by Dr. Cloud มีหนังสือที่ดีนะครับของดร. คลาวด์ที่เขียนไว้เกี่ยวกับขอบเขต And Dr. Cloud says a boundary is a divide line ดร. คลาวด์ได้กล่าวว่าขอบเขตเนี่ยคือเส้นแบ่ง So for example in geography we have a real estate or a property line ยกตัวอย่างเช่นนะครับในทางภูมิศาสตร์เนี่ยขอบเขตก็คือเส้นแบ่งระหว่างที่ดินหนึ่งกับอีกที่ดินหนึ่ง And the property line shows us oh this side is one owner this side is another owner ขอบเขตในแง่ของภูมิศาสตร์ก็บ่งบอกว่าที่ดินไหนเป็นของใครและที่ดินตรงไหนเป็นของใครครับ In relationships we have a relational line ในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะเห็นลายเนี่ยแต่เป็นลายที่เราไม่ได้สามารถมองเห็นได้ด้วยตา And the relationship line shows us oh this is one person's position this is another person's position ขอบเขตและบทบาทตรงนี้ทำให้เราเห็นถึงว่าอันนี้คือหน้าที่และบทบาทของคุณอันนี้คือหน้าที่และบทบาทของฉัน This relationship shows the ID of one person it shows the ID of another person ขอบเขตและบทบาทนี้ทำให้เราเห็นถึงแนวคิดว่าคุณมีสิทธิและหน้าที่อะไรแล้วฉันมีหน้าที่สิทธิและอะไร And all boundaries give us space so we can show respect so we can prevent problems ขอบเขตและบทบาทตรงนี้ทำให้เราเกิดช่องว่างเพื่อที่เราจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น When you and I have boundaries in relationship it shows respect
it eliminates problems. เมื่อคุณและผมเนี่ยมีขอบเขตที่ดีเนี่ยเราใช้ชีวิตแล้วเราจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นครับ Joseph was an A++ student in a relationship with opposite sex because he always wanted to show respect to the people in his life. โยเซฟเนี่ยเป็นนักเรียนเกรด 4 เกียรตินิยมเลยเพราะว่าโยเซฟได้ยึดมั่นในขอบเขตของความสัมพันธ์ของเพศตรงข้ามของเขา In verses 1 through 9, Joseph, he saw very clear there's a relationship line between him and Potiphar's wife. ในปฐมกาลนะครับบทที่1ถึง9เราจะได้เห็นขอบเขตของโยเซฟอย่างชัดเจนว่าโยเซฟได้ตั้งขึ้นมาและอย่างชัดเจนว่าเขาจะควรปฏิบัติกับภรรยาของโปติฟาอย่างไร And he knew the key to having a good life is not to cross or trespass the relationship line. แล้วโยเซฟรู้ว่าขอบเขตตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ห้ามฝ่าฝืนหรือว่าห้ามทำผิดเลย There is a Bible teacher that I like to listen to. มีอาจารย์ที่สอนพระคัมภีร์ท่านหนึ่งที่อาจารย์ And he เขานับถือ said, when you read the Bible, เวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ there are 3 kinds of relationships you will see between a man and a woman. มีความสัมพันธ์3ประเภทที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์นะครับระหว่างผู้ชายและผู้หญิง You'll see a neighbor relationship or a friend relationship. คุณเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านและเพื่อนของคุณ Men can have neighbors who are women and women can have neighbors who are men. ผู้ชายสามารถเป็นเพื่อนบ้านกับผู้หญิงและผู้หญิงก็สามารถเป็นเพื่อนบ้านกับผู้ชาย We also for example in my life ยกตัวอย่างเช่นในชีวิตของอาจารย์จรนะครับ My neighbor her name is Miss June เพื่อนบ้านของอาจารย์จรชื่อคุณจูน and she's a great neighbor เป็นเพื่อนบ้านที่ดี and she has a great neighbor too แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีด้วย Her great neighbor is John แล้วก็เพื่อนบ้านของคุณจูนก็คืออาจารย์จร Man John's a great neighbor to June อาจารย์จรก็วางตัวเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับคุณจูนเช่นเดียวกัน Well but then the other kind of relationship we might see in the Bible is a family relationship อีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่พระคัมภีร์สอนเราคือความสัมพันธ์ในระห We ว่าง have ครอบ brothers ครัว and sisters เรามีพี่และน้อง We have aunts and uncles เรามีอาและหลาน Grandma grandfather เรามีปู่ย่าตายาย Just like in my life เปรียบเช่นเดียวกับชีวิตของเรา I have an older sister named Lisa อาจารย์จรมีพี่สาวคนโตชื่อคุณลิซ่า She's a wonderful sister เป็นพี่สาวที่ดี Well Lisa has a wonderful brother too และคุณลิซ่าก็มีน้องชายที่ดีชื่ออาจารย์จร John is her wonderful brother แล้วอาจารย์จรเป็นน้องสาวเป็นน้องชายที่ดี It's a great family relationship และนี่คือความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว The third kind of relationship you'll see in the Bible is the marriage relationship และความสัมพันธ์ที่3ในพระคัมภีร์ก็คือความสัมพันธ์ในคู่สมรส So for example in my life ยกตัวอย่างเช่นของอาจารย์จร There's a beautiful wife I have her name is Ruth อาจารย์จรมีภรรยาที่สวยมากชื่อคุณรูธ She's smart she's beautiful she's a great wife เป็นคนเก่งเป็นคนน่ารักเป็นคนดี Well but Ruth has a great handsome husband too และคุณรูธก็มีสามีที่ดีที่น่ารักคืออาจารย์จร Very smart very strong number 1 husband เป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งแข็งแรงและเป็นสามีที่1เลย And I humbly say his name is John แล้วก็มีสามีก็คืออาจารย์จร So you're going to see these are God-made relationships natural relationships ถ้าคุณได้เห็นทั้งหมดนี้คือพระเจ้าได้สร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นมา And if you understand these relationships if you want to have a good life you will see the boundaries very clearly ถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะตั้งขอบเขตขึ้นมาอย่างเหมาะสมและถูกต้อง But if you want to be an F student in relationship with opposite sex แต่ถ้าคุณจะสอบตกในวิชาของความสัมพันธ์ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ต่างเพศ cross these relationships you will not care about the boundaries คุณก็จะไม่ทำตามกฎคุณจะฝ่าฝืนกฎ So for example ยกตัวอย่างเช่น if June is a A++ student ถ้าจูนเนี่ยเป็นนักเรียนเกรด 4 เกียรตินิยม in relationship with the opposite sex ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนต่าง she เพศ will remember that she is my neighbor she should not try to be my wife คุณจูนเนี่ยเป็นแค่เพื่อนบ้านของอาจารย์จรไม่ควรที่จะปฏิบัติตัวเกินกว่าขอบเขตของเพื่อนบ้านกับอาจารย์จร You see there's these natural boundaries that we set up that help us have a good and better life พวกคุณได้เห็นความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาระหว่างเพื่อนบ้าน Following relationship lines show respect แล้วต่อมานะครับขอบเขตและบทบาททำให้เราเห็นถึงการเคารพกัน Joseph saw an emotional boundary โยเซฟเนี่ยได้เห็นถึงความสัมพันธ์ในแง่ของอารมณ์ When you look at verses 4 through 6 ถ้าคุณได้มองไปที่ปฐมกาลบทที่39ข้อที่4 You ถึ can ง 6 see that
Potiphar, the employer, trusted Joseph, his employee. คุณจะได้เห็นว่าโปติฟาซึ่งเป็นเจ้านายด้วยไว้ให้ความไว้วางใจแก่ลูกน้องของเขาคือโยเซฟ You can see that Potiphar, the husband, trusted the woman, his wife. แล้วคุณก็ได้เห็นว่าโปติฟาเนี่ยให้ความไว้วางใจอย่างมากกับภรรยาของเขา An A++ student in relationship with opposite sex, they understand the emotional lines, the emotional boundaries. นักเรียนที่เป็นเกรด 4หรือเกียรตินิยมเนี่ยก็คือจะรู้ความสัมพันธ์ตรงนี้อย่างชัดเจน And they don't ever want to use their position to break trust. เราไม่ควรที่จะฝ่าฝืนกฎเพราะมันเป็นการทำลายความไว้วางใจทั้งหมดเลย Joseph, the employee, didn't want to break trust with Potiphar, the husband. โยเซฟในฐานะที่เป็นพนักงานเป็นลูกน้องเนี่ยก็ไม่อยากจะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเจ้านายของเขา Joseph also saw the spiritual boundary. โยเซฟได้มองเห็นขอบเขตในด้านของจิตวิญญาณ The verse that Big read, verse 9. ในข้อ 9 นะครับในบ้านนี้นายก็ไม่ได้ใหญ่กว่าข้าพเจ้า Joseph understood that in all relationship there's more than two people. โยเซฟได้เห็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคน2คนเท่านั้น An A++ student in the relationship with opposite sex, they know there's three people in a relationship. ถ้าคุณอยากจะเป็นนักเรียนเกรด 4เกียรตินิยมคุณต้องเข้าใจว่าความสัมพันธ์ไม่ได้มีกันแค่คน2คนเท่านั้นแต่มี3คน Joseph said, Potiphar and Joseph, how can I do this to God? โยเซฟรู้ว่าต้องมีระหว่างโยเซฟและโปติฟาและพระเจ้า So in all relationships with opposite sex, it's not just man and woman, it's man, woman, God. ในแง่ของความที่ถูกต้องไม่ได้มีแค่ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงแต่ต้องมีผู้ชายผู้หญิงและพระเจ้า And Joseph wanted to be an A++ student in relationship with man and woman because he wanted to be wise and followน้ำพระทัยของพระเจ้าโยเซฟนะเป็นนักเรียนเกรด 4เกียรตินิยมเพราะว่าเขาได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า Now Joseph he set up these boundaries but Big and I we want to help you have some guidelines to set up boundaries in your life with people of the opposite sexถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีในแง่ของความสัมพันธ์คุณต้องตั้งขอบเขตขึ้นมา Now you might have to take some notes because we're going to go pretty fast right here พวกคุณสามารถที่จะเทคโน้ตสั้นๆได้นะครับเพราะว่าอาจารย์จะไปเร็วนิดนึง One of the ways that you can make a guideline in your life is make a guideline that helps protect you หนึ่งนะครับก็คือการที่คุณสร้างขอบเขตขึ้นมาเป็นการปกป้องตัวคุณเอง Romans chapter 14 verse 12ในพระธรรมโรมบทที่14ข้อที่12ได้กล่าวไว้ว่าฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า The main purpose of a relationship boundary is to protect you and help you take care of yourself หนึ่งในเป้าหมายสูงสุดของการที่เราสร้างขอบเขตขึ้นมาคือการที่คุณปกป้องตัวเอง Number 2 guideline you want to make a boundary that helps influence the other people to do good 2นะครับการที่คุณสร้างขอบเขตขึ้นมาเพราะว่าคุณต้องการมีอิทธิพลต่อผู้อื่นเพื่อให้ผู้อื่นกระทำดี Hebrews chapter 3 verse 13ในพระธรรมฮิบรูนะครับบทที่3ข้อที่13ได้กล่าวไว้ว่าท่านจงเตือนสติกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้เพื่อจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาป When you make a relationship boundary it should influence everyone to do good not bad ถ้าคุณได้ตั้งขอบเขตขึ้นมาอย่างถูกต้องมันเป็นการช่วยคนอื่นที่ให้เขาได้กระทำดี Number 3 you should make a boundary that helps you remember your responsibility in the relationship ในแง่ที่3นะครับการที่คุณสร้างขอบเขตขึ้นมาเป็นการที่คุณรู้ว่าคุณมีหน้าที่และความรับผิดชอบอะไร Galatians chapter 6 verse 7ในกาลาเทียนะครับบทที่6ข้อที่7ได้กล่าวไว้ว่าอย่าหลงเลยท่านจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าผู้ใดหว่านอะไรลงไปก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น In every relationship you and I have responsibilities ในทุกความสัมพันธ์คุณและผมเรารู้ว่าเรามีความรับผิดชอบคืออะไร And we have to answer to God how we fulfill the responsibilities in our life แล้วเราต้องตอบพระเจ้าได้อย่างถูกต้องว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเรามีหน้าที่อะไรได้อย่างชัดเจน Another guideline to help you make a boundary is not make a boundary that helps you not to get hurt 4นะครับการที่คุณสร้างขอบเขตขึ้นมาเป็นการที่คุณปกป้องไม่ให้ตัวคุณเองต้องเจ็บYou want to make a boundary that helps other people not take advantage of you physically, emotionally.
การที่คุณสร้างขอบเขตขึ้นมาเป็นการปกป้องไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาทำร้ายคุณทั้งเรื่องของการเงินทั้งด้านร่างกายของคุณ Rome chapter 12 verse 21ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่21นะครับได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้ความชั่วชนะเราได้แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี And then another guideline to help you make boundaries in your life is you want to make a boundary that prevents you from hurting other people 5นะครับก็คือการที่คุณสร้างขอบเขตขึ้นมาเป็นการที่คุณปกป้องตัวคุณเองไม่ทำให้คนอื่นต้องเจ็บด้วยเช่นกัน Romans chapter 13 verse 9 and 10ในพระธรรมโรมบทที่13ข้อที่9ถึง10ได้กล่าวไว้ว่าพระบัญญัติกล่าวว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาอย่าฆ่าคนอย่าลักทรัพย์อย่าโลภทั้งพระบัญญัติอื่นๆก็รวมอยู่ในข้อนี้ท่านจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง Ultimately all the boundaries in your life is to help people to love peopleถ้าคุณดูทั้งหมดของบทบาทและขอบเขตขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อช่วยให้คนอื่นทำสิ่งที่ดี I've taken these guidelines and I've applied it to my life จากทั้งหมดนี้อาจารย์ได้ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับจากชีวิตของอาจารย์โดยตรง For example let me show you how I have this นี่นะครับอาจารย์ยกรูปของลูกสาวและลูกชายของเขาขึ้นมา This is really a card เป็นการ์ดนะครับ And it's a picture frame I can put on near my bed or on my deskเป็นกรอบรูปที่มีรูปทั้งลูกสาวลูกชายของอาจารย์นะครับที่อาจารย์สามารถพกไปวางที่เตียงและที่ทำงานได้ Now a lot of times I have to travel by myself for a long timeหลายๆครั้งอาจารย์ต้องเดินทางไปที่ไกลๆหลายๆที่ maybe I have to stay in a hotel or I have to stay in a church or something and I'm by myself และหลายๆครั้งอาจารย์เดินทางคนเดียวต้องไปอยู่โรงแรมคนเดียวไปอยู่ที่โบสถ์คนเดียว But I'm also with a lot of people too และอาจารย์ต้องอยู่ท่ามกลางคนมากมายด้วยเช่นกัน especially people of the opposite sex และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่กับท่ามกลางเพศตรงข้ามด้วยเช่นกัน And so I made this for me so whenever I go to a hotelอาจารย์สร้างสิ่งนี้เพื่อตัวอาจารย์เองเวลาที่อาจารย์ไปที่โรงแรม When I unpack my bag เวลาที่อาจารย์เปิดกระเป๋าขึ้นมา I will put this is the first thing I'll put this on my table อาจารย์ตั้งกรอบรูปไว้ที่บนโต๊ะเลยครับ It's a picture of my daughter and my son เป็นรูปของลูกสาว And then on this side this is a picture of Ruth before we were married It's our engagement picture และอีกด้านนึงนะเป็นรูปของภรรยาอาจารย์ตอนที่มั่นกันนะครับ Now why did I pick this picture ทำไมอาจารย์ถึงต้องมีรูปนี้ Because I made a promise to her เพราะเป็นรูปที่อาจารย์ได้สัญญาต่อภรรยาของเขา And so this is a great boundary for me นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ดีของการที่คุณจะมีการสร้างขอบเขตที่ดีเกิดขึ้น Because it helps me to remember to do good to these people เป็นการที่อาจารย์จะรักษาสัญญาว่าเขาทำดีต่อบุคคลทั้งสามนี้ It helps me remember that when I see this picture that I have responsibility to my wife I have responsibility to my children ทุกครั้งที่อาจารย์ได้เห็นรูปนี้เป็นการย้ำเตือนตัวเองว่าอาจารย์มีความรับผิดชอบที่ดีต่อภรรยาและลูกอย่างไร And when people see this when other people see this it influences them to do good to me it influences me to do good to them แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าคนอื่นเห็นรูปนี้ก็ต้องทำดีกับลูกของอาจารย์แล้วก็ภรรยาอาจารย์เช่นกัน Joseph was an A++ student because he made proper boundaries โยเซฟนะครับก็เป็นนักเรียนเกรด 4 เกียรตินิยมเลยเพราะว่าโยเซฟได้สร้างขอบเขตและบทบาทที่ถูกต้องขึ้นมา In the same way you will have a better life when you make boundaries in your life with the opposite sex ในทางเดียวกันนะครับถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีคุณต้องสร้างขอบเขตที่ดีในชีวิตของคุณ Right now ask yourself do I have boundaries with the opposite sex ตอนนี้นะครับอยากให้คุณถามตัวเองในใจนะครับว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพศตรงข้ามของคุณแล้วหรือเปล่า Ask God to give you wisdom to think about a way you can create safe space between people so you can show respect ขอให้คุณเนี่ยได้มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพศตรงข้ามของคุณเพื่อที่คุณเป็นการให้เกียรติเขา Another way to have right relationship with people of the opposite sex is number 2 on your notes Stand by your personal integrity และในข้อ2นะครับก็คือว่าการที่เราสร้างขอบเขตขึ้นมาเพราะว่าเราต้องยืนหยัดอยู่ในศักดิ์ศรีและของตัวเองนะครับ Let's look at Genesis chapter 39 verse 10 and 12 Big can you read so we can hear ครับขอให้เราทุกคนนะครับดูในปฐมกาลที่39ข้อที่10และ12ด้วยกันนะครับข้อที่10แม้นางชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่าโยเซฟก็ไม่ยอมนอนกับนางหรืออยู่ด้วยกันข้อ12นะครับนางก็คว้าเสื้อของโยเซฟเหนี่ยวรั้งไว้แล้วพูดว่ามานอนกับฉันเถิดแต่โยเซฟทิ้งเสื้อผ้าไว้ในมือของนางแล้วหนีออกไปJoseph was an A++ student in opposite sex relationship because he had integrity โยเซฟนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าเขาได้สร้างขอบเขตที่ดีขึ้นมาในแง่ของความสัมพันธ์เพราะโยเซฟนะครับมีสามัญสำนึกที่ดีต่อตัวเอง When I read the Bible I see two ways Joseph showed integrity ในขณะที่อาจารย์ได้อ่านพระคัมภีร์นะครับอาจารย์เห็น
2วิธีใหญ่ๆต่อของโยเซฟนะครับ Number one, he did not listen to the lies of Potiphar's wife. He listened to the truth of God. หนึ่งนะครับโยเซฟไม่ฟังคำโกหกของภรรยาโปติฟาเลยโยเซฟฟังอย่างเดียวคือเสียงจากพระเจ้า And number two, he left the evil actions and he tried to follow the right actions. และสองครับโยเซฟได้วิ่งหนีการทดลองนี้แล้ววิ่งเข้าไปหาสิ่งที่ถูกต้อง Now, what does it mean to have integrity? แล้วมันคือความหมายของคำว่าสามัญสำนึกหรือศักดิ์ศรีของคุณมันคืออะไร The word integrity is a word we get from mathematics. คำว่าสามัญสำนึกหรือว่าศักดิ์ศรีของคุณเนี่ยมันมาจากรากศัพท์ของคณิตศาสตร์ It means integer or number. For example, like the number 0. มันเปรียบเสมือนกับเลขศูนย์นะครับYou know, the number 0, you cannot divide the number 0. อย่างที่เรารู้กันคือเลขศูนย์เนี่ยมันเป็นเลขที่ไม่สามารถหารลงตัวได้ไม่สามารถหารออกได้ In the same way, a person with integrity is a person who's a whole person. You cannot divide. There's no two sides. ในขณะเดียวกันนะครับคนที่มีสามัญสำนึกมีศักดิ์ศรีของตัวเองก็จะไม่ทำในสิ่งที่ผิดหรือแบ่งตัวเองออกมา For example, a person with integrity is the same person on the inside, same person on the outside. แล้วส่วนคนที่มีสามัญสำนึกก็จะปฏิบัติตัวทั้งภายในและภายนอกในแบบเดียวกัน A person with integrity, they're the same in their private life, they're the same in their public life. ไม่ว่าชีวิตส่วนตัวหรือว่าชีวิตสาธารณะก็จะเป็นแบบเดียวกันเป็นทางเดียวกัน Zero is zero, same number. ศูนย์ก็คือศูนย์ไม่สามารถแบ่งหรือหารออกไปได้นะครับ You and I can be Joseph, and you and I can be A++ students when we are people of integrity in our relationship. คุณและผมเนี่ยสามารถเป็นนักเรียนเกรด 4หรือเกียรตินิยมได้เลยถ้าเราดูโยเซฟเป็นตัวอย่างและใช้ชีวิตเหมือนเขานะครับ So even though Joseph faced temptation, he was the same person. แม้ว่าโยเซฟเนี่ยจะเผชิญปัญหาต่อหน้าเลยครับแต่โยเซฟก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ He followed what's right. He did not follow what's wrong. โยเซฟเนี่ยเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ทำตามสิ่งที่ผิด In good times and bad times, Joseph always stayed in the truth. ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ดีหรือร้ายโยเซฟก็ยังยืนหยัดอยู่บนความจริง 24/7, Joseph followed and stayed in the truth. ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์โยเซฟก็ยืนหยัดอยู่ต่อความจริงของเขา Now, when Big and I were studying for this time together, ขณะที่อาจารย์และผมได้เรียนรู้เรื่องราวของโยเซฟด้วยกัน we talked about a book called The 24/7 Christian. เราได้อ่านหนังสือเรื่องนึงชื่อว่า 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์คริสเตียน I think that's a wonderful book. หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมาก Because a Christian with integrity is someone who's 24/7 Christian. เพราะคริสเตียนที่มีสามัญสำนึกที่ดีคือคริสเตียนที่ปฏิบัติตัวของตัวเอง 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ And in that book, I learned a lot about how to be a 24/7 Christian even when you have temptation from opposite sex. และหนังสือเรื่องนี้นะทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างชัดเจนว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรต่อเพศตรงข้ามของเรา Now, in this book, the author compared temptation to the bullfight. ในหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้เปรียบเทียบการทดลองเหมือนกัน I don't know if we got the picture to show you, but I don't know if you know what a bullfight is, but when you look at the sport bullfight, there's 5 things you'll see. ถ้าคุณได้เคยเห็นกีฬาของแข่งวัวกระทิงนะครับคุณจะเห็น5อย่างในภาพนี้ In this bullfight, in the sport, you'll see 5 things. Number 1, you see the bull. 1นะครับในภาพนี้คุณจะเห็นกระทิง Now, the bull is a symbol of you and me. กระทิงตัวนี้เนี่ยแทนสัญลักษณ์ของคุณและผม Now, the person, we call the person a matador. และ2นะครับเราได้เห็นนักล่าวัวก็คือมัทดอร์ And the matador is a symbol of Manseitan. และมัทดอร์หรือคนสู้วัวก็คือสัญลักษณ์ของมาซาตาน And then the other thing you'll see, number 3, you will see the red cape. แล้วต่อมานะคุณก็ได้เห็นผ้าสีแดง And that's a symbol of the temptation. แล้วคุณก็ได้เห็นผ้าสีแดงผืนประมาณนี้ครับ Oh yes. We have a real one here. This is for the small bull. Okay, this is a small ผ้าสี bull. ประมาณอย่างเงี้ยครับ Okay, and so this is a symbol of the temptation. And then the other thing you'll see, the final thing you'll see, are the arrow or the sword. แล้วต่อมานะครับทุกท่านจะได้เห็นมีดหรือว่าดาบยาวๆอันนี้นะครับ And this is a symbol of the hurt, the danger that Satan wants to use in your life and my life. ดาบอันนี้ได้เปรียบเสมือนกับความเจ็บความทรมานกับถ้า
ของวัวตัวนี้ครับ And so what happens? Let me tell you what happens. เกิดอะไรขึ้น A couple things you need to remember. Number one, you'll notice that it's Satan holding the temptation, not God. หนึ่งนะครับเราต้องรู้ไว้ก่อนว่ามารซาตานเนี่ยได้ถือการทดลองและล่อลวงเรา When you're in a relationship with the opposite sex, you need to remember it's not God tempting you, it's Satan tempting you. ในขณะที่เรากำลังมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามของเรานะครับมารซาตานก็ได้ถือผ้าสีแดงเป็นการยั่วยวนเรา The other thing you need to remember that Satan never forces you to grab the temptation. ถ้าคุณคิดดูจริงๆแล้วเนี่ยซาตานไม่ได้บังคับให้เราวิ่งเข้าไปในหาการทดลองเลย It's the choice of the bull to go to the temptation or to run away from the temptation. มันเป็นทางเลือกของคุณเลยนะว่ากระทิงตัวนี้จะวิ่งเข้าไปหรือจะไม่วิ่งก็ได้ And see, Joseph was an A++ student in relationship opposites because he never ran to the temptation. He always ran away from it. และโยเซฟนะครับก็เป็นนักเรียนเกรด 4หรือเกรดนิยมเลยเพราะโยเซฟไม่วิ่งเข้าไปการทดลองแต่วิ่งออกจากการทดลองนี้ I must tell you the other third thing you need to notice. แล้วอย่างที่3ที่อาจารย์อยากจะชี้ให้คุณได้เห็นในภาพ When นี้ you follow after the temptation, ถ้าคุณวิ่งเข้าหาการทดลอง like the bull, when the bull goes after the temptation, เหมือนที่กระทิงตัวนี้วิ่งเข้าชนผ้าสีแดง you'll notice that the matador, คุณก็รู้ทันทีว่าซาตานก็ยกผ้าสีแดงนี้ออก he will remove it and he will take his sword and you'll see he's trying to stab the bull in the heart. และซาตานก็จะเอานักสู้วัวกระทิงคนนี้ก็จะเอามีดเนี่ยครับทิ่มเข้าไปในหัวใจของวัว That's a wonderful picture for you and I. และนี่คือภาพที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนในเรื่องนี้ Satan wants to destroy the relationship. He wants to destroy you. มารซาตานไม่ต้องการทำลายความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วมารซาตานต้องการทำลายตัวของเรา But you know, Joseph, he understood this. แต่คุณก็รู้ว่าจริงๆแล้วโยเซฟรู้เรื่องทั้งหมดนี้เลย And this is why he was an A++ student in the relationship opposite sex because he did not go after the temptation, but he stayed still in his integrity. แล้วคุณก็ได้เห็นว่าโยเซฟนะครับเป็นนักเรียนเกรด 4เกรดนิยมเลยเพราะโยเซฟไม่วิ่งเข้าหาการทดลองและโยเซฟยืนหยัดต่อสามัญสำนึกของเขาเอง Some of you are facing some big temptations in your life with the opposite sex. อย่างพวกเราในที่นี้บางคนเราก็เคยเจอปัญหาที่เราเผชิญหน้ากับการทดลอง I want to encourage you right now to decide like the bull, don't run after the red thing. Stay true to God. Stay true to the right thing you know in the Bible. อาจารย์จอห์นอยากหนุนใจให้เราทุกคนยืนหยัดและมั่นคงต่อสามัญสำนึกและสิ่งที่ถูกต้องที่คุณเชื่อ There's a pastor named Dr. Rice. มีศิษย์พระบิดาท่านหนึ่งท่านชื่อว่าดร. Rice. He's not from Thailand. He's from America. เป็นคนอเมริกา Even though I know in Thailand we love our rice. Okay, and you know him. Many of his church members come to CJ and to Thailand. They're volunteers. แล้วก็อาจารย์ท่านได้ส่งคนมากมายมาที่ CJ นี้ He told the story of a wealthy senior woman in his church. ท่านได้เล่าว่ามีผู้หญิงร่ำรวยคนหนึ่ง And she's an older woman. และเป็นคนแก่ด้วย And she need a new driver. She need a driver. และเขาต้องการคนขับรถหาคนขับรถอยู่ But she doesn't know how to hire the driver. แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนที่จะจ้างคนขับรถได้ So she thought of a test she can give to find out if the driver is good or bad. โดยการที่เขาคิดหาวิธีแบบลองใจคนขับรถขึ้นมา And so the first driver comes to apply. แล้วมีคนขับรถคนแรกเดินเข้ามาสมัครงาน And she says, "Okay, let's go in my car. I want you to take me up that tall mountain." โอเคขึ้นรถของฉันแล้วก็พาฉันเนี่ยไปที่ภูเขาสูงๆอันนี้เลย Now up this tall mountain, it's a very narrow, it's a very windy road, curvy road, not straight. แต่ภูเขาสูงเนี่ยมีทางที่คดเคี้ยวมากๆเลยครับทางมันไม่ได้ตรงเลย And it's not a wide road. It's not a tangduan, you know. It's one lane, one car, very narrow. แล้วทางเนี้ยครับก็ไม่ได้กว้างเลยทางแคบมากๆด้วย The driver said, "No problem." แล้วคนขับรถคนนี้ก็บอกว่าไม่มีปัญหาสบายมาก She get in the back seat. แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ขึ้นไปที่เบาะหลัง He get in the front seat. แล้วผู้ชายขึ้นมาที่ขับรถ He ตำแหน่งคนขับ push รถ down the gas and woof, he drive very fast. แล้วก็ใส่เกียร์ดีแล้วก็เหยียบคันเร่งไปเลย And he go up the mountain.
แล้วก็ขับขึ้นไปบนภูเขา He says, "Lady, watch this. I can get very close to the curve. I won't fall off. Don't worry." แล้วก็บอกว่าคุณผู้หญิงดูนี่นะครับผมสามารถขับรถได้เก่งมากๆเลยไม่ตกเลยครับ In the back seat, she's going to have a heart attack. และที่เบาะหลังของผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกว่าโหแบบกลัวมากตกใจมาก When we go down, I'm not going to hire you. No way. แล้วเมื่อรถมันลงมาถึงข้างล่างแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ไม่อยากจ้างคนนี้เลย There's a second driver. คนขับรถคนที่2เดินเข้ามา He said, "Lady, I can do better than the first one." คุณคนที่2ก็บอกว่าผมขับดีกว่าคนแรกอีก They get in the car. ผู้ชายคนนี้ขึ้นมาบนรถ He pushed down the gas, speed up the mountain. เข้าเกียร์ดีแล้วเหยียบคันเร่งไปเลย He says, "Watch this. I can go 2 wheels on the mountain, 2 wheels off the mountain. No problem." ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าคุณครับดูนะครับผมสามารถขับรถให้2ล้อเนี่ยอยู่ในถนนและอีก2ล้อเนี่ยอยู่นอกถนนได้ She have a heart attack. She says, "No way. You're not going to be my driver." ผู้หญิงนี้บอกว่าโหฉันกลัวจะแย่อยู่แล้วไม่เอาเธอThen the third driver. แล้วสุดท้ายนะครับคนที่3เดินเข้ามา He says, "I can do better than all of them." ผมสามารถขับได้ดีกว่าคน2คนแรกแน่นอน They get in the car. ผู้ชายคนนี้ขึ้นรถ He says, "Put on your seat belt first." เขาบอกว่าคุณผู้หญิงครับช่วยกรุณาคาดเข็มขัดด้วยครับ And then he drives slow up the mountain. แล้วผู้ชายคนนี้ขับแบบช้าๆ And he stayed very far away from the edge of the mountain. แล้วผู้ชายคนนี้ขับรถด้วยความระมัดระวังว่าอยู่ห่างไกลจากขอบของภูเขานี้มากเลย And the rich woman, she said, "Ooh, you're my favorite driver." แล้วผู้หญิงนี้ก็บอกว่าเธอเป็นคนขับรถที่เยี่ยมมากๆเลยฉันชอบคุณ Because you stay away from the danger. เพราะคุณอยู่ห่างไกลจากอันตราย And you follow the lane. แล้วคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง And that's what it means to be a person of integrity. นั่นแหละครับคือการที่เปรียบเสมือนกับการที่คุณอยู่ในทางของสัมมาสำนึกที่ถูกต้อง You run away from evil and you stay in the right lane or the lane ที่ถูกต้อง you know. ก็คือว่าคุณก็ต้องอยู่ห่างไกลจากซาตานแล้วคุณก็ต้องอยู่ในการขับรถในเลนที่ถูกต้องด้วย Let me give you some suggestions how you can follow the line or the line in your life. อาจารย์มีข้อแนะนำนะครับที่การที่คุณจะอยู่ในทางที่ถูกต้องได้อย่างไร If you have relationship with opposite sex like the bull and the matador, I want to help you follow some lines to help you stay strong. อาจารย์นะครับมีข้อแนะนำง่ายๆที่คุณจะอยู่ในทางที่ถูกต้องแบบสบายมากเลยครับ I'll just call them real quick. LINES. อาจารย์มีวิธีจำง่ายๆคือย่อมาจาก LINES. Stay in the line. ก็คืออยู่ในไลน์ So for example, be careful how you look. 1นะครับ L ย่อมาจากให้คุณระมัดระวังการแต่งตัวของคุณ You can go look this up later, but 1 Timothy chapter 2 verse 9. ขอให้เรานะครับดูในทิโมธี You want to not dress in a way that makes too much temptation. ครับผมในพระคัมภีร์นะครับได้กล่าวไว้ว่าฝ่ายผู้หญิงก็เหมือนกันให้แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยไม่ใช่ถักผมหรือประดับ So be careful how you look to the people of the opposite sex. นั่นแหละครับคือวิธีการที่คนเพศตรงข้ามจะมองเรา The I would just like to call this be careful of not to follow, get too close to or stay away from internet pornography. 2นะครับตัว I ย่อมาจากอินเทอร์เน็ตคือสื่อละมกอนาจารต่างๆในอินเทอร์เน็ต Now นะครับ this is very interesting. I do want you to look at this. 1 Corinthians chapter 6 verse 18. ขอให้เราดูใน1โครินธ์บทที่6ข้อที่18ด้วยกันนะครับครับจงหลีกเลี่ยงเสียจากการล่วงประเวณีบาปอย่างอื่นที่มนุษย์กระทำนั้นเป็นบาปนอกกายแต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตัวเอง Now the word pornography or porn และคำว่าการลามก You know, this is the word that talks about all sexual relationship outside of marriage. การลามกเนี่ยรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่นอกเหนือจากการแต่งงาน For example, prostitution. ยกตัวอย่างนะครับ1ก็คือการล่วงประเวณี Pornography. ภาพหรือสื่อลามกอนาจารต่างๆ Adultery. การทำผิดล่วงละเมิดทางเพศนะครับ Homosexual activity. การมีเพศสัมพันธ์ในเพศเดียวกัน All kinds of sexual activity outside of marriage, we say in Greek, porn. ความสัมพันธ์ทั้งหมดที่นอกเหนือจากการแต่งงานเราเรียกทั้งหมดว่านี่คือบาปทางเพศ The best way I can describe it. วิธีที่ดีที่สุดที่เราจะอธิบายมันนะครับ Whenever you think about sexual relationship like porn.
เวลาที่เราจะอธิบายถึงคำพูดของเกี่ยวกับคำลามก It's for example like my daughter. I have a daughter. สมมุตินะครับอาจารย์เนี่ยมีลูกสาว I have a son. อาจารย์มีลูกชาย I have a wife. อาจารย์มีภรรยา So suppose for example one person they do sexual things to hurt them. สมมุตินะครับ They hurt them sexually. ให้คุณลองคิดตามถ้ามีใครสักคนเนี่ยคนแปลกหน้าที่มาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับลูกของคุณภรรยาของคุณนะครับ If my son or my daughter or my wife was hurt by someone sexually, it would break my heart. It would make me upset. ถ้ามีใครสักคนเนี่ยมาล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นลูกสาวคุณลูกชายคุณหรือภรรยาคุณมันทำให้หัวใจคุณเนี่ยเหมือนแตกสลายเลย Because these are my children. This is my wife. They belong to me. เพราะว่านี่คือลูกชายลูกสาวและภรรยาของผม And that's what Ajahn Paulo is saying in 1 Corinthians 6:18 that it breaks his heart, it makes him upset when we have sexual activity outside of marriage. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์หรือความลามกนอกเหนือจากการแต่งงานทั้งหมดเนี่ยคือบาปทั้งหมดเลยทางเพศ Because we belong to him. เพราะว่าเราเป็นของเขา So we want to be careful how we look. We want to be careful of pornography or I would even say internet pornography. ให้เราระมัดระวังในการที่จะเสพสื่อทางอินเทอร์เน็ต Real quickly, we need to be careful of N, no compromising situation. และต่อมานะครับตัว N เนี่ยครับย่อมาจากว่าการที่เราจะไม่ประนีประนอมต่อความลามกนะครับ When you go home, you can read 1 Thessalonians 5:22. ครับขอให้เราดูนะครับ1เธสโลนิกาบทที่5ข้อที่22ด้วยกันนะครับจงเว้นเสียจากสิ่งชั่วร้ายทุกอย่าง Now, you know, the most famous preacher I know in Thailand is Ajahn Thongchai. ครับผมนักเทศน์ที่ดังที่สุดมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยคืออาจารย์ธงชัย That's who I think. นี่คือสิ่งที่อาจารย์คิด But the most famous preacher in all the world, in my opinion, is Billy Graham. แต่ว่ามีศิษยาภิบาลท่านหนึ่งที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกคือคุณบิลลี่เกรแฮม And you know, Billy Graham is famous because he has integrity. และบิลลี่เกรแฮมมีชื่อเสียงเพราะว่าเขาเนี่ยได้สร้างสามัญสำนึกของตัวเองขึ้นมา He did not follow all the temptations. บิลลี่เกรแฮมไม่วิ่งเข้าหาการทดลอง And he made a rule when he was 30 years old. He made a rule in his life. บิลลี่เกรแฮมได้สร้างกฎขึ้นมาเมื่อตอนที่เขาอายุ30 And we call this the Billy Graham rule. แล้วเราเรียกกฎนี้ว่ากฎของบิลลี่เกรแฮม And the rule for Billy Graham was he will not be alone in a private place with another woman. และกฎของบิลลี่แกรแฮมก็คือว่าเขาจะไม่อยู่ในที่ส่วนตัวหรือที่ลับตากับผู้หญิง As a matter of fact, in our country, United States of America, ในประเทศของอาจารย์สหรัฐอเมริกา we have a vice president, ไม่ใช่ Trump, but Pence. มีรองประธานาธิบดี Pence, นามสกุล Pence. นามสกุล Pence. And he says he follows the Billy Graham rule all the time, even in the White House. คนนี้เนี่ยได้ทำตามกฎของบิลลี่แกรแฮมทุกอย่างเลยแม้กระทั่งอยู่ในไวท์เฮาส์ก็ตาม He wants to stay away from the edge, stand in integrity. And then E, entertainment. และ E นะครับย่อมาจากสื่อบันเทิง This is when I think of entertainment, I'm thinking about Philippians 4:8. ตอนที่ E นะมีข้อคัมภีร์ก็คือว่าฟิลิปปินส์บทที่4ข้อที่8นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ขอจงใคร่ควรถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณคือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็จงใคร่ควรดู You and I want to think about things and see things and hear things that help us stay true to God. คุณและผมเนี่ยสามารถเห็นใช้สิ่งที่เราเห็นและสิ่งที่เราฟังเพื่อที่เราจะเป็นความจริงต่อพระเจ้าของเรา So be careful of the kind of entertainment you have in your life. ขอให้เราเนี่ยระมัดระวังในการใช้สื่อเอนเตอร์เทนเมนต์ในชีวิตของเรา And then another line to follow is social media. และสุดท้ายครับคือตัว S ที่ย่อมาจากโซเชียลมีเดียBe careful not to write things and post things can hurt your relationship or hurt your reputation with the opposite sex. ขอให้เรานะครับระมัดระวังในการโพสต์หรือเขียนคอมเมนต์โพสต์ภาพหรือเขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของคุณเพราะว่ามันอาจจะทำลายชื่อเสียงของคุณได้ You and I can have a better life when we have right relationship with the opposite sex. คุณและผมสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ถ้าเรามีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามที่ดี We can be A++ when we set up boundaries. เราสามารถจะเป็นนักเรียน
เกรด 4 เกียรตินิยมถ้าเราตั้งขอบเขตขึ้นมา We can be A++ students when we stand in our integrity. We don't follow the temptations. เราสามารถเป็นนักเรียนเกรด 4 ได้เลยถ้าเราเนี่ยยืนหยัดต่อความสามัญสำนึกที่ถูกต้องไม่วิ่งเข้าไปหา And การทดลอง finally, number 3, we can be A++ when we stay in the power of God. และสุดท้ายนะครับคือการที่เราจะมีขอบเขตที่ดีถ้าเราขอพึ่งพาอำนาจจากพระเจ้า Look with us. Genesis chapter 39, 20 to 23. ครับขอให้เราดูปฐมกาลบทที่39นะครับข้อ20ถึง23นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับจึงเอาโยเซฟไปจำไว้ในคุกที่ขังนักโทษหลวงโยเซฟก็ต้องจำอยู่ที่นั่นแต่ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟและทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่เขาทรงโปรดให้พัสดีเมตตาปราณีเขาพัสดีก็มอบนักโทษทั้งปวงนี้ในเรือนจำในความดูแลของโยเซฟการงานที่ทำในนั้นทุกอย่างที่โยเซฟเป็นผู้รับผิดชอบพัสดีไม่ได้เอาใจใส่งานใดๆที่โยเซฟดูแลเพราะเหตุพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่านและการใดๆที่ท่านกระทำพระเจ้าก็ทรงโปรดให้เจริญ This is amazing. In the life of Joseph, in all his relationships, the Bible says God was with Joseph. นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับว่าการงานใดๆที่โยเซฟทำเนี่ยพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟตลอดเวลา When Joseph was alone, God was with him. เมื่อโยเซฟอยู่คนเดียวพระเจ้าก็อยู่กับเขา When Joseph was with Potiphar's wife, God says he was with him. เมื่อโยเซฟอยู่กับภรรยาของปอติฟาพระเจ้าก็อยู่กับเขา When Joseph was in difficult situations, God was with him. เมื่อโยเซฟอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ You and I will have a good and better life when we know that God is with us and his power is in our life. คุณและผมสามารถมีชีวิตในความสัมพันธ์ที่ดีได้ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยให้อำนาจกับเราพระเจ้าช่วยเหลือเรา There was a pastor, he was going to train church leaders in Africa. มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งนะครับที่กำลังเทรนผู้นำในประเทศแอฟริกา And he said to them, how many of you have courage? ท่านได้ถามว่ามีใครในที่นี้บ้างที่มีความกล้าหาญ And so many of the leaders they didn't know how to answer his question. So they said, explain to us. What do you mean? แล้วก็ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้คงจะงงว่าศิษยาภิบาลคนนี้ถามอะไรช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย The pastor said, I want to know if you have courage. ผมอยากจะรู้ว่าคุณมีความกล้าหาญหรือเปล่า To stand in trouble. ที่จะยืนอยู่กลางปัญหา And so they still they still don't know what he's talking about. พวกเขาทุกคนก็ยังงงๆอยู่ And so he said, for example, ยกตัวอย่างเช่น outside this room I see a freeway. นอกจากนอกตึกนี้เนี่ยผมเห็นทางด่วน And I want to know which one of you has the courage during rush hour you stand in the middle of the expressway. ผมอยากรู้ว่านี้ใครในคนในที่นี้บ้างที่กล้าจะวิ่งขึ้นไปอยู่บนกลางทางด่วนนั้นบ้าง And in the middle of the expressway you see a big 10-wheel truck coming very fast at you. แล้วก็ขณะที่คุณอยู่กลางทางด่วนนะคุณกล้าที่จะยืนให้รถบรรทุกที่วิ่งเร็ว And you have the courage to stand in the truck in the expressway and say stop. และขณะที่ปัญหากำลังเกิดขึ้นที่รถบรรทุกวิ่งเข้าหาคุณกล้าที่จะบอกว่าหยุด Raise your hand if you have courage to do this. ใครกล้าทำบ้างขอยกมือขึ้นครับ Ooh, everyone they don't do it. I can't do it. ไม่มีใครกล้ายกมือขึ้น And the pastor said, before I came to the meeting, แล้วศิษยาภิบาลคนนี้ก็บอกว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาที่ห้องนี้ I saw someone with this courage. ผมได้เห็นคนคนหนึ่งได้ทำแบบนี้ได้ Ooh, they're very interested. ทุกคนตกใจ And so they said, who? ใคร He said, when I was coming here, I saw a little lady this tall, very short. แล้วท่านก็ได้บอกว่าผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆเลยนะ And I saw this little lady. She go into the busy expressway. แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ได้เดินขึ้นไปบนทางด่วนที่กำลังยุ่งอยู่ตอนนี้เลย And she stand in front of the expressway. แล้วก็ยืนอยู่ตรงกลางทางด่วนเลย She put her hand out and a big 10-wheel truck stopped right in front of her. แล้วก็มือเนี่ยหยุดรถที่วิ่งเร็วมากเลย10 ล้อคันนี้ I couldn't believe it. ผมไม่อยากจะเชื่อเลย And I think in my heart, how did she do that? ผมคิดว่าเขาทำได้อย่างไร And the leader say, yeah, how she do that? แล้วทุกคนก็ถามว่าทำได้อย่างไร He said, you know what I discovered? The thing he discovered. สิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่า He said, you know that little woman? คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นคือ She's a policeman. เขาคือตำรวจ She's a policeman. The little lady have her little police suit. She walk out and boom. เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้นเนี่ยก็ใส่ชุดตำรวจแล้วก็ใช้อำนาจของตำรวจในการหยุดรถคันนี้ That little girl can stand in front of the big truck
with the full power of the government supporting her. นั่นคือเหตุผลที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้สามารถที่จะหยุดรถคันใหญ่นี้ได้เพราะเขามีอำนาจของทางรัฐบาล In the same way, ในทางเดียวกัน Joseph can stand in front of Potiphar. He can stand in front of any difficult situation with the power of God in his life and say, "Stop." ในขณะเดียวกันขณะที่โยเซฟนะครับอยู่ในปัญหาการทดลองต่อหน้าภรรยาของโปติฟานะครับแล้วเขาก็ขอพึ่งพาอำนาจจากพระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยหยุดด้วย If you're a Christian, you have the Holy Spirit, you have the Bible. God gives us the full power to stop the bad things. พวกเราทุกคนเป็นคริสเตียนเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราเราสามารถพึ่งพาอำนาจของพระเจ้าได้ I must tell you, I love to watch TV. ผมต้องบอกคุณว่าผมชอบดูทีวี And I think I'm the first customer of UBC. I think so. แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์น่าจะเป็นคนลูกค้ากลุ่มแรกๆของ UBC. When everybody call True Vision, I still call UBC. But Chiwit, but what is it? But UBC, but Chiwit. I still remember the slogan. ในขณะที่พวกคุณทุกคนเรียกว่าเป็น True Vision แล้วอาจารย์ยังติดที่จะเรียกว่า UBC อยู่ Well, there is one man, he likes to watch UBC too. มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชอบดูทีวีเช่นกัน He's a father and he have many little children. แล้วก็เป็นพ่อของลูกหลายๆคน You know, every month UBC they send the program guide. และทุกๆเดือนเนี่ยบริษัท UBC ก็จะส่งหนังสือรายละเอียดโปรแกรมมาให้เขา And the father, he's afraid that his children will see bad things on TV. คุณพ่อคนนี้เขากลัวว่าลูกเขาจะเสพสิ่งไม่ดีจากทีวี And so every month he will take the program, he take a marker and he he will mark all the bad programs on the TV. แล้วทุกๆเดือนคุณพ่อคนนี้ก็ต้องมานั่งลบโปรแกรมที่คิดว่ามันล่อแหลมกับต่อลูกของเขาออกไปให้หมดเลย This way he will know the time the children cannot turn on the TV because he doesn't want them to face the big 10-wheel truck of danger on the TV, you know. เพราะว่าทุกๆครั้งที่ลูกของเขาเนี่ยได้เปิดทีวีขึ้นมาดูเขาไม่อยากให้ลูกเขาได้เห็นสื่อที่มันไม่ดีในทีวี I think I'm a father, so I think this is good. ในฐานะที่ผมก็เป็นพ่อคนหนึ่งผมก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่ดี If my children are little, you know, like a baby 4 years old, I think this is very matzon. This is very appropriate. ถ้าลูกของเราเนี่ยอายุเพิ่งประมาณสัก4 ขวบผมคิดว่านั่นคือวิธีการที่ดี But what if my son or my daughter is 14, is a teenager? แล้วถ้าวันหนึ่งลูกคุณโตขึ้นเป็นวัยรุ่นอายุประมาณสัก14ล่ะ Is this helpful if I just turn off the TV all the time? คุณคิดว่านี่คือวิธีที่ดีไหมที่เราจะปิดทีวีไปตลอดกาลเลย Or what if my son or my daughter is 40 years old? Can I turn off the TV all the time? แล้วถ้าวันหนึ่งลูกของคุณอายุถึง40แล้วล่ะคุณทำยังไง Now I know I'm speaking to adults. ผมรู้ว่าผมกำลังคุยกับทุกคนเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ And you and I both know we cannot turn the TV off all the time because we're afraid to face dangerous things in our life. แล้วเราก็รู้ความจริงว่าเราไม่สามารถปิดทีวีได้ไปตลอดกาลเราต้องเผชิญกับความจริง In the same way, ในทางเดียวกัน we cannot avoid relationship with the opposite sex. เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการที่เราใช้ชีวิตร่วมกับเพศตรงข้ามของเราได้ Some of you have female neighbors, some of you have female coworkers, some of you it's very normal for you to have these relationships. พวกเราที่นี้พวกเรามีเพื่อนทำงานที่เป็นผู้หญิงเรามีเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในความจริงตรงนี้ And just like the father cannot turn the TV off all the time, you cannot turn off and avoid the relationships you have with opposite sex. เช่นเดียวกันกับการที่คุณพ่อไม่สามารถปิดทีวีได้ไปตลอดกาลก็เหมือนกับการที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงแล้วเราทำยังไง What am I going to do? แล้วผมทำยังไง This reminds me of you know, every morning I'm the driver of my family. เรื่องนี้มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องนึงว่าทุกๆเช้าผมต้องขับรถ I'm a very good driver. อาจารย์เป็นคนขับรถที่เก่งมาก I'm like the driver with the drive on the mountain very fast, you know. อาจารย์เนี่ยเหมือนคนขับรถคนที่3ที่ขับขึ้นไปบน Every morning, you know, I live in Asok and my children I have to take them to school in Bang Na. บ้านของอาจารย์อยู่ที่อโศกแล้วทุกๆเช้าอาจารย์ต้องพาลูกไปส่งที่บางนา You know, from Asok to Bang Na, you're going east. คุณรู้ใช่ไหมว่าการที่คุณจะไปจากอโศกไปที่บางนาคุณต้องไปทางทิศตะวันออก Let me tell you, the morning sun at 6 o'clock in the morning, it is very bright going to Bang Na. คุณรู้ความจ้าของดวงอาทิตย์ตอน6 โมงเช้าใช่ไหมครับว่ามันสว่างมันแสบตามากแค่ไหน You can't see anything. It's so dangerous. แล้วมันอันตรายต่อตาของคุณมากๆเลยเพราะมันสว่างเหลือเกิน Now I have 3 options. ผมมี3ทางเลือก When I'm taking my kids to school in the morning. เวลาที่ผมจะขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน Now option number 1. ทางเลือกที่1 I can look out the window. ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาผม I เปิด can ห say, น้าต่าง oh, children, it's very bright today. แล้วผมก็ดูว่าวันนี้เนี่ยแสงแดดสว่างจังเลย It's too dangerous to go to school. มันอันตรายเกินกว่าที่จะไปโรงเรียน Close the window, shut the window. You stay home today.
ปิดหน้าต่างแล้ววันนี้อยู่บ้านเถอะ because it's too dangerous to drive. เพราะวันนี้มันอันตรายเกินกว่าที่คุณพ่อจะขับรถไปส่งลูกที่โรง You เรียน think this is a good option? คุณคิดว่านี่คือทางเลือกที่ดีแล้ว ถ้า หรือ คุณ เปล่า เป็นนักเรียนที่ขี้เกียจ you say yeah good option don't go to school you know ใช่ถ้าคุณเป็นนักเรียนที่ไม่อยากไปโรงเรียนคุณคงคิดว่านี่คือ but วิ if ธีที่ you're ดี Kayan you know you say no father we want to go to school แต่ลูกของอาจารย์เป็นเด็กดีก็เลยบอกว่ามันคงไม่ใช่วิธี okay ที่ so ดี that gives me option number 2 งั้นเรามาดูทางเลือกข้างที่2ด้วยกัน I say okay children we go to school get in the car โอเคงั้นเราไปโรงเรียนกันขึ้นรถเด็ก I turn on the car I do everything we're ready อาจารย์สตาร์ทรถแล้วก็บอกว่าโอเคพร้อมหรือยัง and then I put on the blindfold หลังจากนั้นอาจารย์ก็ผ้าปิดตาเลย and I say because I don't want to see the dangerous thing when I drive เพราะว่าอาจารย์ไม่อยากเห็นสิ่งอันตรายที่ขณะที่อาจารย์ขับรถอยู่ Can I drive to the school Bangna with the blindfold because I don't want to see the is this safe ทุกท่านคิดว่าอาจารย์สามารถไหมครับที่จะขับรถไปด้วยแล้วปิดตาไปด้วย Is แล้วมันจะ this ปลอดภัยไหมครับ realistic Is this realistic มันเป็นจริงใช่ไหม No ไม่ใช่เลย Well then that makes option number 3งั้นเรามาดูทางเลือกข้อที่3ด้วยกัน I can wear the filter or the sunglasses อาจารย์แค่ไปใส่แว่นตากันแดด When the sunglasses stay on my face ในขณะที่แว่นกันแดดเนี่ยอยู่บนหน้าของอาจารย์ It protect me from the bad thing มันปกป้องอาจารย์จากแสงแดดต่างๆ And I can still drive the car and do the good thing แล้วอาจารย์สามารถขับรถพาลูกไปส่งที่โรงเรียนได้ And in the same way this is the power of God in Joseph's life และนี่ครับคือตัวอย่างของการที่เราพึ่งพาอำนาจของพระเจ้าในชีวิตของโยเซ He ฟ stayed in the power of God just like we keep our sunglasses on our face เพราะว่าโยเซฟได้ขออำนาจพึ่งพาจากพระเจ้าพระเจ้าถึงประทานอำนาจให้แก่โยเซฟในการเจรปัญ Jesus หา Christ the Word of God is the power is the filter for you and I to live in our relationships อำนาจของพระเจ้าก็เหมือนตัวกรองแสงนะครับกรองสิ่งต่างๆที่ไม่ดีทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ I cannot ignore the danger เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากปัญหาต่างๆได้ I cannot close my eyes to people อาจารย์ไม่สามารถที่จะปิดตาจากทุกคนได้ So God gives me wisdom He gives me His power like the little woman who stand in the if I have the power of God in my life I can face the problem the temptation พระเจ้าให้สติปัญญากับเราในการที่เราจะเผชิญปัญหาด้วยอำนาจและพระสติปัญญาจากพระเจ้า Amen อาเมนไหมครับ Why don't you stand with me It's 12 o'clock stand